นมัสการอาจารย์หลวงพ่อไม่นึกว่าโยมจะมาเยอะอย่างนี้นะนึกว่าจะมีเฉพาะญาติเรามาเจอกันวันนี้เป็นโอกาสที่มีงานศพหลวงพ่อไม่ได้ออกจากวัดมา3 เดือนแล้วก็ไม่ได้เปิดเทศให้คนเข้าไปฟังนะตั้งแต่วันที่16 มีนาคมแต่สอนธรรมะเนี่ยสอนทุกวันไม่ได้หยุดแล้วเป็นเวลาที่ได้สอนพระในวัดนี่พวกเราใครเคยภาวนาบ้างยกมือให้หลวงพ่อดูหน่อยโอเคจะได้เทศแบบนักภาวนา งานศพมันสอนเราว่าชีวิตเป็นของไม่แน่นอนมีเกิดแล้วก็มีตายในงานศพเนี่ยพระชอบสวดอภิธรรมกันอภิธรรมนะถ้าเราฟังแปลออกมาได้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสภาวะสิ่งที่เรียกว่าสภาวะธรรมไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่มีเขาอย่างในทางสมมุติเราก็ว่ามีคนนั้นมีตอนนี้มีคนตายแต่พระสวดอภิธรรมเพื่อสอนญาติโยมไม่ใช่สวดให้ผีฟังนะสอนให้โยมฟังว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีคนตายหรอกสิ่งที่เรียกว่าคนนะมันก็คือวัตถุธาตุที่มารวมกันประกอบกันขึ้นเป็นร่างกายแล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาประกอบกันเรียกว่ามีขันธ์ห้ามีรูปมีร่างกายมีความรู้สึกสุขทุกข์ทางกายทางใจมีความจำได้หมายรู้อันนี้เป็นเรื่องของใจใจเป็นคนจำได้ใจเป็นคนหมายรู้จำได้เช่นจำว่าอันนี้สีเขียวอันนี้สีแดงคนนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นี่ตัวจำเนี่ยมันจำมาแบบไม่ได้ศึกษาธรรมะมันคิดจำแบบว่ามันมีคนมีสัตว์มีเรามีเขาขึ้นมาตัวจำเรียกตัวสัญญาแต่จำแบบสัญญาวิปลาสคือบ้าจำแบบบ้าของไม่เที่ยงก็จำว่าเที่ยงหมายรู้ว่าเที่ยงบางทีหมายรู้ว่าสุขหมายรู้ว่าเป็นตัวเราจำได้แล้วก็หมายรู้จำได้ก็แบบที่พวกเราจำเรื่องโน้นเรื่องนี้ได้หมายรู้มันเป็นอีกสเต็ปหนึ่งหลังจากจำได้แล้วก็อาศัยข้อมูลเดิมที่มีอยู่มาหมายรู้สิ่งที่กำลังมีฟังยากไปก็ไม่ต้องสนใจเอาง่ายๆก็ได้อีกตัวหนึ่งที่มันประกอบเป็นตัวเรานะนอกจากร่างกายนอกจากความรู้สึกสุขทุกข์นอกจากความจำได้หมายรู้ก็คือความปรุงแต่งของใจปรุงดีบ้างปรุงชั่วบ้างปรุงความไม่ปรุงบ้างเมื่อเช้าเนี่ยสอนพระที่วัดองค์นี้ปรุงดีปรุงอะไรบ้างปรุงสติสัมปชัญญะปรุงความรู้เนื้อรู้ตัวปรุงสมาธิที่ดีปรุง
เจริญปัญญาการเจริญปัญญาก็ยังเป็นความปรุงแต่งอยู่เป็นโลกียะอยู่ก็ต้องอาศัยความปรุงดีไปก่อนถึงจุดหนึ่งศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์แล้วมันก็จะพ้นจากความปรุงได้นี่เดินตรวจแถวพระไปโอ้องค์นี้ปรุงชั่วปรุงชั่วปรุงไงปรุงหลงใจลอยเม่อฟุ้งซ่านนะพอใจลอยไปก็กระทบอารมณ์ที่ชอบใจก็ปรุงราคะขึ้นมากระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็ปรุงโทสะขึ้นมาหงุดหงิดนะนี่หลวงพ่อเดินผ่านพระไปพาให้ดูองค์นี้กำลังปรุงดีนะจิตใจตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวแยกธาตุแยกขันธ์ได้นี่ก็ปรุงแต่งแต่ปรุงดีนี่องค์นี้ปรุงชั่วกำลังฟุ้งซ่านอยู่กำลังหลงไปคิดแล้วไม่รู้ว่ากำลังหลงอยู่พอหลวงพ่อไล่ตรวจมาอย่างนี้นะพระถัดไปได้ยินพยายามปรุงอีกแบบหนึ่งปรุงไม่ปรุงทำใจว่างๆบอกนี่ก็คือปรุงแต่งความดิ้นรนที่จะไม่ปรุงแต่งก็คือความปรุงแต่งงั้นความปรุงแต่งมันก็มี3แบบปรุงดีปรุงชั่วก็ปรุงความไม่ปรุงแต่งตัวนี้แหละที่ทำให้เกิดกุศลอกุศลทั้งหลายขึ้นมาอีกตัวหนึ่งที่ประกอบเป็นตัวเรานั่นคือตัวจิตหรือตัววิญญาณหรือตัวใจจิตวิญญาณใจภาษาบาลีเรียกมโนเดี๋ยวนี้เอาคำว่ามโนไปใช้เสียหายนะแปลว่าคิดเพ้อเจ้อบ้าๆบอๆคิดเอาเองมโนจริงๆแปลว่าใจจิตมโนวิญญาณก็คือธรรมชาติอย่างเดียวกันนะธรรมชาติที่รู้อารมณ์อย่างเรารู้รูปทางตาเรารู้เสียงทางหูเรารู้กลิ่นทางจมูกรู้รสทางลิ้นรู้สิ่งที่สัมผัสร่างกายทางร่างกายรู้เรื่องราวทางใจก็ด้วยใจด้วยวิญญาณทางใจเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะ5ประการเนี้ยคนทั่วไปที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะก็คิดว่าคนมีอยู่พอมีคนอยู่แล้วก็มีคนเกิดมีคนตายมีคนยังไม่ตายแต่ถ้าเราสามารถภาวนาเราแยกธาตุแยกขันธ์ออกไปได้เราจะเห็นว่าสิ่งที่เรียกว่าคนนั้นจริงๆมันไม่ใช่คนหรอกมันก็แค่ขันธ์5เป็นตัวรูปร่างกายเนี่ยตัวรูปตัวเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ตัวสัญญาคือความจำได้กับความหมายรู้ตัวสังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วคือพยายามจะไม่ปรุงแล้ววิญญาณคือความรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างเรามีลูกตาอยู่นะเรากำลังลืมตาอยู่นี่แหละคนเดินผ่านข้างหน้าเราเนี่ยแต่เรากำลังใจลอยไปคิดเรื่องอื่นวิญญาณของเราตอนนี้เกิดทางใจเรียกว่ามโนวิญญาณเราไม่มีวิญญาณคือความรับรู้อารมณ์ทางตางั้นคนเดินผ่านหน้าเราก็ไม่เห็นเดินมาผ่านเฉียดจมูกเรายังไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าไม่มีวิญญาณไปรับรู้เนื่องจากขณะนั้นวิญญาณเนี่ยไปเกิดอยู่ที่อื่นไปเกิดอยู่ที่ใจอะไรเงี้ยไปเกิดอยู่ที่หูเนี่ยถ้าเราได้ฝึกกรรมฐานนะขั้นแรกสุดเนี่ยพยายามแยกสิ่งที่เราเคยเห็นว่าเป็นคนนะออกมาเป็น5ส่วนเนี้ยเป็นรูปธรรม1ส่วนนามธรรม4ส่วนนามธรรมก็ประกอบด้วยความสุขทุกข์นะความไม่สุขไม่ทุกข์นี่ตัวหนึ่งความจำได้ความหมายรู้ตัวหนึ่งความปรุงดีความปรุงชั่วความพยายามจะไม่ปรุงนี่อีกตัวหนึ่งความรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจวิญญาณแปลว่าความรับรู้อารมณ์พอเราแยกออกไปแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นความจริงอย่างถ้าเรามีจิตตั้งมั่นเราต้องฝึกก่อนนะก่อนที่เราจะเห็นขันธ์5มันแยกได้เนี่ยต้องฝึกความรู้สึกตัวให้เป็นก่อน
พอจิตเรารู้สึกตัวตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเนี่ยสติระลึกรู้ลงในร่างกายมันจะเห็นว่าร่างกายนี้เป็นแค่วัตถุเป็นแค่ก้อนธาตุพวกเราลองจับมือตัวเองดูซินะจับมืออย่าไปจับคนอื่นนะยุคนี้เขาห้ามจับเรี่ยราดจับรู้สึกไหมมือเนี่ยมันไม่บอกเลยนะว่ามันคือตัวเรารู้สึกไหมมันแข็งแข็งนะมันนิ่มๆมันแข็งแข็งนะมันตรงนี้เย็นตรงนี้อุ่นอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุธาตุดินมันก็แข็งแข็งธาตุอุ่นๆมันก็ธาตุไฟเพราะฉะนั้นในรูปธรรมมันก็ประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลมนั่นเองตอนนี้มันยังประชุมมันรวมตัวกันอยู่มีทั้งดินน้ำไฟลมอยู่ด้วยกันเดี๋ยวพอตายนะธาตุไฟธาตุลมมันดับธาตุลมดับไฟก็ดับเพราะไม่มีลมหล่อเลี้ยงอย่างไฟไหม้เนี่ยนะถ้าไม่มีอากาศเข้าไปนะไฟก็ดับนะงั้นพอธาตุลมดับธาตุไฟก็ดับตัวจะค่อยๆเย็นนะธาตุน้ำก็ค่อยๆแยกตัวออกไปธาตุน้ำมันเคลื่อนไหวได้ก็ไหลออกไปเป็นน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกไปเหลือซากแห้งๆหนังติดกระดูกอยู่ก็เป็นกองของธาตุดินนี่แยกธาตุแบบพระสูตรนะถ้าแยกแบบอภิธรรมเป็นอีกแบบหนึ่งยุ่งกว่านี้เยอะเลยถ้าเราอยากพ้นทุกข์เราแยกแบบพระสูตรก็พอแล้วถ้าอยากรู้มากแล้ววงเล็บยากนานก็แยกแบบอภิธรรมนั่นแหละแยกแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรได้เนี่ยเราดูลงมาในร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรามันเป็นแค่วัตถุที่มารวมกันอยู่ชั่วคราวมีกรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงให้มารวมกันอย่างนี้งั้นบางคนกรรมจัดสรรนะหน้าตาดีบางคนหน้าตาน่าเกลียดบางคนก็สุขภาพแข็งแรงบางคนก็เจ็บป่วยพิกลพิการนี่กรรมเป็นตัวจัดสรรให้เราได้รูปอย่างนี้มาเนี่ยเราเฝ้ารู้เฝ้าดูลงในกายนะเราก็จะเห็นนะร่างกายเป็นแค่วัตถุธาตุไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาหรอกธาตุนี้รวมกันอยู่ชั่วคราวพอกรรมตัดรอนนะถึงวาระแล้วธาตุลมก็ดับธาตุไฟก็ดับธาตุน้ำธาตุดินก็แยกตัวออกจากกันหาความเป็นคนไม่ได้งั้นที่พระท่านสวดอภิธรรมนะเพื่อจะสอนให้เราเห็นว่ามันไม่มีคนหรอกงั้นอย่าไปเสียอกเสียใจเลยว่าญาติเราตายแม่เราตายยายเราตายอะไรเนี้ยที่จริงมันไม่มีคนตายเพียงแต่ธาตุมันแยกตัวออกไปเท่านั้นเองตามวาระของมันเนี่ยที่เขาฟังอภิธรรมก็เพื่อจะให้รู้เรื่องอย่างนี้เพียงแต่สวดกันแล้วก็แปลไม่ได้ก็เลยไม่เข้าใจความหมายสวดพอเราฟังไม่รู้เรื่องเราก็คิดว่าพระสวดให้ผีฟังเรายังไม่รู้เรื่องผีมันจะไม่รู้เรื่องอะไรนี่เรามาเฝ้าดูต่อไปในสิ่งที่เรียกว่าตัวเราในร่างกายเราเห็นแล้วไม่ใช่เรามาดูความรู้สึกสุขทุกข์นะความไม่สุขไม่ทุกข์ความสุขทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นในร่างกายกับจิตใจถ้าร่างกายเนี่ยมีแต่ความสุขทุกข์เกิดขึ้นนะทางจิตใจมีสุขทุกข์กับความไม่สุขไม่ทุกข์เกิดขึ้นทางใจดูเวทนาทางกายดูยากนะถ้าไม่ทรงสมาธิมากพอเจ็บปวดมากๆสติแตกงั้นเราดูเวทนาทางใจดูง่ายกว่าในขณะนี้ถ้าใจเราไม่สุขใจเราก็ทุกข์ถ้าใจเราไม่สุขไม่ทุกข์ใจเราก็เฉยมันมี3แบบเท่านั้นเวทนาในใจเนี่ยสุขทุกข์กับเฉยนะเราก็อ่านใจตัวเองไปใจตอนนี้สุขเราก็รู้ใจตอนนี้ทุกข์เราก็รู้ใจตอนนี้เฉยเราก็รู้เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะแล้วเราจะเห็นเลยว่าความสุขความทุกข์ความเฉยเนี่ยหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่คงที่สั่งไม่ได้เลือกไม่ได้ถ้าเลือกได้ในโลกนี้ไม่มีคนร้องไห้นะก็สั่งใจจงมีแต่ความสุขไม่มีใครร้องไห้มีแต่คนยิ้มแย้มทั้งวันมีความสุขเนี่ยใจมันเป็นของสั่งไม่ได้
มันปรุงความทุกข์ขึ้นมาก็ห้ามมันไม่ได้เมื่อห้ามมันไม่ได้ทำยังไงดีก็เรียนรู้มันไปเวลาความทุกข์เกิดขึ้นในใจนะเรามีสติเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเราจะเห็นว่าความทุกข์อยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไปเวลามีความสุขเกิดขึ้นเราก็มีสติเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเราก็จะเห็นว่าความสุขมีอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไปหรือใจเฉยๆเนี่ยมันก็อยู่ชั่วคราวแล้วก็หายตอนนี้เฉยแต่เดี๋ยวก็ไม่เฉยละเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ขึ้นมาแล้วเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปนะเราจะได้เห็นความจริงว่าความสุขความทุกข์เนี่ยมันเหมือนภาพลวงตามันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงหรอกงั้นถ้าเราเห็นตรงนี้ได้มีคนตายขึ้นมาเนี่ยใจเรามีความทุกข์เรามีสติรู้ทันใจที่ทุกข์เราก็จะเห็นว่าความทุกข์เป็นของแปลกปลอมเข้ามาสู่ใจอยู่ชั่วคราวแล้วหายไปงั้นเรื่องอะไรไปทุกข์ให้มันเสียเวลาเป็นของหลอกๆความทุกข์ก็เหมือนฝันร้ายหลอกไม่ได้มีจริงมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปเวลาอยู่ในโลกธรรมดานะก็ใฝ่ฝันอยากได้ความสุขนี่ถ้าเราเคยหัดภาวนาดูจิตดูใจตัวเองบ่อยๆเราก็เห็นว่าความสุขก็เป็นของชั่วคราวอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไปเนี่ยความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงนะล้วนแต่ยึดถือไว้ไม่ได้ทั้งสิ้นงั้นอย่างเวลามีคนตายเนี่ยเราเสียใจก็ไม่ต้องหาทางแก้ไขอะไรหรอกมีสติรู้ลงไปตรงๆที่ใจของเราเลยใจมันกำลังร้องไห้อยู่นะก็มีสติรู้ลงไปเราก็จะเห็นในความเศร้าโศกเสียใจความทุกข์ทางใจที่กำลังเกิดขึ้นนะมันเป็นของแปลกปลอมใจเราเป็นแค่คนรู้ใจไม่ได้สุขไม่ได้ทุกข์อะไรด้วยใจเป็นแค่คนรู้คนดูอยู่เฉยๆความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์นั้นเป็นของถูกรู้ถูกดูมาแล้วก็ไปเพราะฉะนั้นใจเนี่ยจะไม่เกลียดความทุกข์ใจจะไม่หลงรักหิวโหยในความสุขใจจะไม่อยากให้จิตใจเนี่ยว่างๆไม่สุขไม่ทุกข์เพราะรู้ความจริงแล้วมันห้ามอะไรไม่ได้หรอกงั้นเวลาคนตายเนี่ยนอกจากเห็นความจริงของรูปก็มาเห็นความจริงของเวทนาด้วยสัญญาหลวงพ่อข้ามไปดูยากนะการจำได้หมายรู้สังเกตไหมเอาพูดย่อๆก็ได้อย่างเวลาเราญาติของเราตายพ่อแม่เราตายนะปู่ย่าตายายเราตายนะหรือเพื่อนรักเราตายคู่ของเราตายนะเราจะทุกข์ตอนที่เรานึกถึงนะถ้าตอนนั้นเราไปนึกถึงเรื่องอื่นเราไม่ได้นึกถึงคนนี้นะไม่ได้ระลึกถึงเขาไม่ได้มีความจำได้ถึงคนนี้ขึ้นมานะใจไม่ทุกข์หรอกแต่พอเราคิดถึงเขาขึ้นมาอีกเนี่ยสัญญามันทำงานนะสังขารคือความเศร้าโศกเสียใจก็เกิดขึ้นนี่เราเฝ้ารู้เฝ้าดูนะจริงๆเรามีทุกข์ขึ้นมานะก็เพราะว่าเราไปคิดถึงคนที่จากไปแล้วเนี่ยเราเฝ้ารู้เฝ้าดูตัวเองไปเราก็จะรู้เลยว่าความตายของคนอื่นเนี่ยไม่ได้ทำให้เราทุกข์แต่ความคิดของเราเองต่างหากที่ทำให้เราทุกข์ความหมายรู้ของเราเองมันทำให้เราทุกข์เนี่ยเราฝึกกรรมฐานนั่นก็เพื่อจะได้ฉลาดนะเราจะรู้เลยคนอื่นไม่ได้ทำให้เราสุขหรือเราทุกข์นะใจของเราแหละปรุงสุขปรุงทุกข์ขึ้นมาเองนะจากการที่เข้าไปสำคัญมั่นหมายว่านี่คือคนที่เรารักตอนนี้ตายไปแล้วเนี่ยเราก็ทุกข์ถ้าใจเราเป็นพวกไม่คิดเรื่องอื่นอย่างเวลามีงานศพเนี่ยมีกิจกรรมที่ต้องทำมากมายงั้นระหว่างงานศพเนี่ยพวกญาติที่จัดงานศพเนี่ยไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่หรอกเพราะมัวเวียนหัวก็ทะเลาะกันเองบ้างอะไรบ้างนะมีเรื่องวุ่นวายใจตลอดเวลาลืมเรื่องคนตายไปงั้นไม่ได้ทุกข์เพราะคนตายหรอกแต่ทุกข์ว่าเอาข้าวต้มมาหรือยังทำไมยังไม่มาจะเผาแล้วดอกไม้จันทร์มาหรือยังอะไรเงี้ยไปทุกข์เรื่องอื่นไม่ได้ทุกข์เพราะคนตายแล้วทำไมไม่ได้ทุกข์เพราะคนตายเพราะไม่ได้คิดเรื่องคนตายถ้าคิดว่าโถแม่เรานะเมื่อวานซืนยังเดินได้เลยวันนี้ตายไปแล้วนะไม่น่าเลยเพิ่งอายุ100 ปีเท่านั้นนะคิดอย่างนี้ก็ทุกข์แหละงั้นมันทุกข์ก็เพราะใจเราเองเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเพราะสัญญามันหลอกมันคิดมันปรุงไปนะ
แล้วตัวสังขารตัวดีตัวชั่วตัวสังขารตัวดีตัวชั่วเราเฝ้ารู้ลงไปในใจเราเรื่อยๆเลยจะเห็นความปรุงดีก็อยู่ชั่วคราวความปรุงชั่วก็อยู่ชั่วคราวปรุงไม่ดีปรุงไม่ชั่วก็ของชั่วคราวเนี่ยชีวิตเรานะแทนที่จะมองชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยเราสามารถซอยชีวิตเราเป็นช่วงเล็กๆสั้นๆเป็นขณะได้ชีวิตขณะนี้กำลังโกรธอยู่ชีวิตขณะนี้กำลังโลภอยู่นะชีวิตตอนนี้กำลังฟุ้งซ่านใจลอยอยู่ชีวิตตอนนี้กำลังรู้สึกตัวอยู่เราแยกชีวิตของเราเป็นส่วนย่อยออกมานะเราจะเห็นว่ามันเกิดแล้วก็ดับทั้งนั้นนะความสุขเกิดแล้วก็ดับความทุกข์เกิดแล้วก็ดับความดีเกิดแล้วก็ดับความชั่วเกิดแล้วก็ดับเนี่ยเฝ้ารู้ไปโลกนี้มีแต่ของไม่ยั่งยืนเนี่ยเฝ้ารู้ลงไปในที่จิตที่ใจเรานะเรื่อยๆเราจะเห็นเลยว่าทุกสิ่งทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งดีทั้งชั่วเกิดแล้วดับทั้งสิ้นเหมือนเรากำลังฝันอยู่สิ่งที่เรารู้สึกว่าจริงจังนะในความเป็นจริงในสายตาของผู้ปฏิบัตินะมันเหมือนเรากำลังฝันอยู่เท่านั้นเองฝันดีบ้างฝันร้ายบ้างฝันแล้วสุขบ้างทุกข์บ้างฝันแล้วโกรธก็ได้เคยไหมฝันแล้วโกรธฝันแล้วโลภก็ได้ใช่ไหมมันเหมือนฝันอยู่นะชีวิตมันก็เหมือนความฝันตื่นขึ้นมาอยู่กับความเป็นจริงความฝันก็หายไปแล้วเราเคยฝันว่าคนที่อยู่ในโรงเนี่ยเคยอยู่กับเราเป็นพ่อเป็นแม่เรามันก็จริงอย่างโลกนะแต่ในทางธรรมะแล้วขันธ์ห้าเหมือนความฝันเท่านั้นเองเหมือนความฝันเหมือนพยับแดดเหมือนภาพลวงตามีแต่ความจริงก็เหมือนไม่มีเนี่ยถ้าเราเข้าใจสัจธรรมของชีวิตอย่างนี้แล้วเนี่ยการที่คนที่เรารักตายไปเนี่ยเราจะไม่เศร้าโศกหรอกเราเห็นว่าวัตถุมันแตกความสุขความทุกข์ในใจเราเกิดจากความคิดของเราเองไม่ใช่เกิดจากเขาตายไม่ใช่เกิดจากคนตายงั้นที่เราทุกข์เนี่ยเพราะเราคิดเอาเองนะอย่างถ้าเราคิดนะถ้าเราลองศึกษาเปรียบเทียบดูอย่างถ้าพ่อแม่เราตายเนี่ยเราก็ทุกข์นิดหน่อยนะถ้าลูกเราตายเนี่ยทุกข์แสนสาหัสเลยเพราะพ่อแม่ตายเนี่ยเราเคยคิดอยู่เรื่อยๆว่าพ่อแม่แก่แล้วต้องควรจะตายก่อนเราแต่ลูกเนี่ยเราไม่กล้าคิดนะว่ามันจะตายก่อนเรากลัวมากเลยงั้นเวลาพ่อแม่ตายเนี่ยเราทำใจได้ง่ายกว่าแต่ถ้าลูกตายเนี่ยเราไม่เคยคิดมาล่วงหน้าเลยว่าลูกเราจะตายแค่จะคิดยังไม่กล้าจะคิดเลยกลัวว่าจะแช่งลูกนี่พอลูกตายปั๊บเนี่ยนะใจมันรับไม่ได้งั้นที่จริงแล้วมันทุกข์เพราะใจมันยอมรับความจริงไม่ได้ถ้าใจยอมรับความจริงได้สักอย่างเดียวเนี่ยความทุกข์จะไม่เกิดขึ้นการที่เราเรียนกรรมฐานแยกขันธ์ห้าแล้วเห็นความจริงของขันธ์ห้าเนี่ยก็เพื่อให้ใจมันยอมรับความจริงได้ว่าร่างกายนี้ก็ไม่เที่ยงสุขทุกข์ดีชั่วอะไรก็ไม่เที่ยงจิตใจของเราก็ไม่เที่ยงเป็นของมีชั่วคราวแล้วก็หายไปทุกอย่างเหมือนภาพลวงตาพอเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเวลาคนที่เรารักพลัดพรากไปนะจากเป็นหรือจากตายมันก็ไม่ทุกข์หรอกเรารู้เลยมันทุกข์เพราะสัญญามันปรุงขึ้นมาสังขารมันก็ปรุงต่อรับช่วงกันไปความทุกข์มันก็เผาผลาญจิตใจของเราเนี่ยคือใจความที่พวกเราควรจะเรียนจากงานศพงานศพไม่ใช่งานสังสรรค์เฮฮานะตามต่างจังหวัดนะที่งานศพนะเขาก็มานั่งกินเหล้ากันมาเล่นการพนันกันตำรวจยกเว้นไม่จับนะเป็นธรรมเนียมมันก็ไม่จับคนจะมานั่งเล่นไพ่เล่นไฮโลในวัดนั่นแหละดีไม่ดีนะเนรก็ย่องไปเล่นด้วยนะทำไมต้องมาเล่นเฮฮาเขาบอกเป็นเพื่อนศพไม่ได้เป็นเพื่อนศพหรอกเป็นเพื่อนเจ้าภาพถ้าแขกไปหมดแล้วไม่มีคนที่ต้องคอยดูแลแล้วมันเศร้าใจนั่นเพื่อเป็นวิธีแก้เศร้าของชาวบ้านของคนไม่ได้ศึกษาธรรมะถ้าคนศึกษาธรรมะนะเฝ้ารู้เฝ้าดูลงในกายในใจความเศร้าโศกไม่มีหรอก
งั้นถ้าเราฝึกกรรมฐานไปเรื่อยสิ่งที่เราจะได้มาก็คือความมั่นคงในจิตใจเราจะไม่เศร้าโศกพ้นจากความเศร้าโศกเราก็เป็นอิสระขึ้นมาวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะ25 นาทีแล้วพอสมควรแก่เวลานะตอนนี้แหละ